สวัสดีครับผมแมนนะครับเบคแมนเบคครับผมวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับทุกคนครับในหัวข้อของการละเมิดลิขสิทธิ์ก๊อปปี้หรือแรงบันดาลใจครับตอนหลังๆเราก็จะมาพูดถึงของก๊อปนี่แหละของก๊อปที่เราเข้าใจกันดีว่าไม่ควรสนับสนุนเนาะแต่ว่ามันจะมีการก๊อปที่ละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งไปมากกว่านั้นนะฮะที่ผมอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาลองพูดคุยถกเถียงกันว่าแบบนี้มันผิดหรือไม่ผิดยังไงซึ่งไอความถูกความผิดเนี่ยมันมีสิ่งที่ชี้วัดอย่างเป็นรูปธรรมที่สุดนั่นคือตัวกฎหมายก็คือการที่เราบอกว่าการทำสิ่งนี้ผิดกฎหมายหรือไม่แต่ในขณะเดียวกันครับมันก็มีความผิดความถูกในเรื่องของศีลธรรมเนาะจรรยาบรรณที่อาจจะตัดสินกันได้ยากแต่เราจะตัดสินกันได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันฮะแล้วเมื่อลิขสิทธิ์เนี่ยผมว่ามันเป็นนิยามที่เข้าใจได้ง่ายอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นคำที่ถูกครอบไว้ด้วยกฎหมายอยู่แล้วว่าการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างมันแบ่งง่ายๆครับเป็น3ข้ออันแรกก็คือพวกลวดลายเนาะหรือลายสกรีนบนเสื้อมันจะมีกฎหมายลิขสิทธิ์ที่สามารถเข้ามาคุ้มครองได้2ก็คือเครื่องหมายการค้าซึ่งก็คือโลโก้ต่างๆชื่อแบรนด์อย่างเงี้ยเราไม่สามารถเอาชื่อแบรนด์โลโก้ของแบรนด์อื่นๆมาใส่ในเสื้อผ้าที่เราทำออกมาขายและข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของรูปทรงอันนี้ก็ต้องเป็นทรงที่มันแบบว่ายูนิคจริงๆนะฮะถึงจะไปจดได้เพราะว่าเรื่องของรูปทรงเนี่ยมันจะมีพื้นฐานเนาะที่เป็นทรงมาตรฐานมาอยู่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะมากๆถ้ายกตัวอย่างง่ายก็อย่างเช่นกางเกงยีนเงี้ยที่มันมีขาม้าขากระบอกขาเดฟพวกเนี้ยกฎหมายมันจะไม่คุ้มครองเพราะว่ามันเป็นทรงที่มันมีมาอยู่แล้วสุดท้ายครับถ้าให้สรุปง่ายๆเนาะเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ก็คือการที่มีการลอกเลียนไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่แหละของแบรนด์หนึ่งมาทำใหม่แล้วทำให้คนทั่วๆไปครับหรือคนอื่นเนี่ยเข้าใจว่าแบรนด์ของคุณเนี่ยที่มาทำใหม่มันคือแบรนด์เดียวกันกับแบรนด์นั้นพวกนี้มันก็จะเข้าข่ายสามารถโดนฟ้องพวกลิขสิทธิ์ได้ทั้งหมดเลยอันนี้ก็พูดในเรื่องของการผิดทางกฎหมายแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องของการผิดแบบจรรยาบรรณที่แบบมันไม่ผิดกฎหมายเนาะมันก็มีเช่นกันผมก็ได้แบ่งประเภทของการก๊อปปี้เนี่ยไว้ทั้งหมด4ประเภทที่เราได้เจอได้เห็นกันบ่อยๆก็เดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันครับจากระดับเลเวลของความซับซ้อนเนาะที่มันง่ายที่สุดไปความซับซ้อนที่มันยากที่สุดที่ง่ายที่สุดเนี่ยอันแรกเลยอันดับหนึ่งเลยอันนี้คือของที่มันก๊อปปี้แบบ 100% ฮะที่เราเห็นแล้วโอ้นี่มันคือรองเท้ายี่ห้อนี้เสื้อยี่ห้อนี้เลยนี่แน่มันเป็นการก๊อปปี้ที่ตั้งใจโคลนนิ่งเลยฮะก๊อปปี้เพสแบบ 100% เลยอันเนี้ยมันผิดเต็มๆอยู่แล้วไม่ว่าจะในเรื่องของกฎหมายหรือว่าจรรยาบรรณนะฮะมันเหมือนเป็นการขโมยของคนอื่นนะครับมาขายแบบโหซึ่งหน้าเลยอันเนี้ยแน่นอนว่าผิดทุกประตูไม่ว่าจะมุมไหนจะมองมุมไหนมันก็ผิดเนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะสนับสนุนเลยโดยเฉพาะในยุคนี้ที่แบบว่าเรื่องลิขสิทธิ์มันเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็เราก็ได้มีการเรียนรู้เรื่องการเคารพความคิดสร้างสรรค์รวมไปถึงพวกกฎหมายลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้าต่างๆที่ผมพูดไปเมื่อกี้แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งก็ยังมีคนที่ยังสนับสนุนซื้อของประเภทนี้อยู่เนาะของก๊อปที่แบบก๊อป 100% เนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาก็จะให้เหตุผลว่าเขาไม่มีเงินแต่เขาอยากใส่เขาไม่ได้มีรายได้เยอะซึ่งสำหรับผมก็คิดว่ามันก็เป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นเท่าไหร่มันไม่ใช่ว่าจะบอกว่าคุณไม่มีเงินแล้วคุณก็จะสามารถไปซื้อหรือไปขโมยอะไรก็ได้มันก็ไม่ถูกต้องแน่นอนอยู่แล้วถ้าใครยังสนับสนุนอยู่ก็อยากให้ปรับเปลี่ยนความคิดใหม่เนาะการที่ซื้อของก๊อปเนี่ยง่ายๆเลยคนที่เขาทำคนที่เขาคิดแทนที่เขาจะได้ผลตอบแทนเนาะจากสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมากลายเป็นว่ารายได้ยอดขายต่างๆมันก็ถูกคนที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ทำให้เหมือนเอาไปขายในราคาที่ถูกกว่าอะไรเงี้ยทำให้แบรนด์ก็ต้องเสียทั้งรายได้เนาะรวมไปถึงภาพลักษณ์ต่างๆอะไรเงี้ยก็เสียไปด้วยซึ่งแน่นอนว่าของก๊อปพวกนี้คุณภาพมันก็จะดีสู้เท่าของแท้ไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าเวลาพวกของก๊อปครับเขาก็จะเอาของที่มันเป็นเทรนด์เนาะในกระแสช่วงนั้นนะเขาก็ต้องรีบทำออกมาให้ไวที่สุดเพื่อให้มันยังอยู่ในกระแสจะได้แบบขายถูกแล้วก็ยังขายได้อะไรเงี้ยมันก็เลยเนี่ยการทำช่วงเวลาแบบไม่กี่วันแล้วก็ผลิตออกมาแล้วแน่นอนมันไม่มีทางดีเท่าของที่เขาแบบคิดค้นแล้วก็ผลิตมาอย่างยาวนานเพราะว่าอันนี้ทุกคนน่าจะคิดเห็นตรงกันคนที่ดูคลิปผมเนี่ยผมว่า 100% น่าจะเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะว่าพวกเนี้ยเราไม่ควรสนับสนุนต่อแม่อันเนี้ยจะเริ่มดูยากขึ้นมานิดนึงแหละเพราะว่ามันเป็นการก๊อปที่เอาทุกอย่างมาหมดเปลี่ยนแค่ชื่อแล้วก็โลโก้แบรนด์ซึ่งอันเนี้ยมันดูยากมากจริงๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าหรือว่าไม่ได้ติดตามแฟชั่นเนาะเพราะบางทีเราไปเดินพวกร้านฟาสต์แฟชั่นบางร้านเนี่ยเราเห็นทรงนี้มันสวยดีเราก็ไม่รู้หรอกที่มาที่ไปใครเป็นคนดีไซน์เนาะเราก็เห็นว่าสวยหรือคนใส่เยอะอย่างเงี้ยเราก็ซื้อมาใส่ซึ่งมันก็ทำให้หลายๆคนอาจยังไม่รู้ตัวว่าเนี่ยคุณก็กำลังซื้อของก๊อปอยู่เช่นกันแต่มันเป็นการก๊อปที่ไม่ผิดกฎหมายเพราะว่ามันเลี่ยงข้อกฎหมายในเรื่องของเครื่องหมายการค้าจับไม่ได้อยู่แล้วเรื่องลวดลายต่างๆแน่นอนว่าเวลาก๊อปไปเนี่ยพวกนี้เขาไม่ก๊อปพวกลวดลายแหละมันจะก๊อปไปแค่สีกับทรงเนาะแล้วก็ไปเปลี่ยนลายเปลี่ยนฟอนต์เอาแล้วก็ในเรื่องของรูปทรงเนี่ยโอ้โหก็เรียกได้ว่ายากเหมือนกันการก๊อปยกตัวอย่างง่ายๆก็คือจะเป็นพวกแบรนด์ฟาสต์แฟชั่นผมขอเนี่ยไม่ชื่อแบรนด์แล้วกันเดี๋ยวเขามาฟ้องมองในแง่ดีมันก็เป็นทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่ไม่ได้มีงบที่จะไปซื้อของแบบของแบรนด์ดีไซเนอร์หรือแบรนด์ไฮเอ็นด์ที่เขาแบบดีไซน์มาใช้
ช้วัสดุเกรดพรีเมียมอะไรเงี้ยเขาก็ไปซื้อของแบรนด์พวกฟาสต์แฟชั่นแทนซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่าตัดสินยากมากๆเพราะว่า1ในแง่กฎหมายเนี่ยมันไม่ผิดแน่นอนแล้วแต่ถามว่ามันผิดหรือมันแย่เท่าไอ้ก๊อป100%ไหมแน่นอนว่ามันไม่แน่นอนเพราะว่าเขาไม่ได้เอาชื่อแบรนด์มาด้วยเนาะเอาแค่องค์ประกอบไปนะฮะอันนี้ผมว่าอยู่ที่วิจารณญาณแล้วกันในการเลือกซื้อสำหรับผมเองนะก๊อปแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ถ้าเกิดผมรู้นะแน่นอนว่ามันอาจจะมีบางชิ้นบางอย่างที่เราไม่รู้ว่าดีไซน์ของแบรนด์นั้นแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อมาซึ่งมันก็ไม่ผิดอันนี้ผมว่าก็อยู่ที่เจตนาเลยในหัวข้อนี้ผมว่าอยากเปิดประเด็นให้ทุกคนมาคอมเมนต์เหมือนกันว่าถ้าเกิดเจอของแบรนด์ประมาณนี้ทุกคนคิดว่าควรซื้อไม่ควรซื้อแต่แน่นอนว่ามันไม่ผิดกฎหมายแน่นอนเนาะก็เลยมีการทำขึ้นมาอยู่เป็นประจำในส่วนตัวนะสำหรับผมว่าไม่ควรทำอยู่ดีถ้าจะแค่ก๊อปทุกอย่างมาแล้วเปลี่ยนแค่โลโก้อะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ควรจะมีดีไซน์อะไรใส่เข้าไปเพิ่มซึ่งมันก็จะโยงเข้าสู่การก๊อปปี้เนาะรูปแบบที่3นั่นก็คือการได้แรงบันดาลใจหรืออินสปายจากสิ่งนั้นสิ่งนี้แบรนด์นั้นแบรนด์นี้อันนี้ผมว่าผมยอมรับได้มากกว่าการก๊อปทุกอย่างมาเนาะแค่เปลี่ยนชื่อแบรนด์อันนี้มันยังมีความแบบว่าตั้งใจที่จะทำให้มันดีขึ้นการได้อินสปายมาจากอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเสื้อผ้ารองเท้าหรือแม้กระทั่งดนตรีภาพยนตร์เพลงอะไรเงี้ยมันมีกลิ่นเดิมได้แต่ว่าสุดท้ายคุณต้องสร้างกลิ่นใหม่ที่เป็นกลิ่นของตัวเองครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองให้ได้ซึ่งตรงเนี้ยไอการก๊อปเปลี่ยนโลโก้กับการอินสปายมันก็มีเส้นบางๆกั้นอยู่เหมือนกันมันก็มีคนที่ก๊อปมาแล้วเปลี่ยนแค่โลโก้เนี่ยพยายามจะบอกว่าเป็นอินสปายมันก็มีเนาะซึ่งสิ่งเนี้ยสำหรับผมนะผมจะดูที่เจตนาของการดีไซน์เป็นหลักถ้าผมไปเจอแบรนด์ไหนแล้วมันดีไซน์สวยดีแต่ว่ารู้สึกว่ามันคล้ายกับแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมจะเข้าไปดูแล้วว่าเขาพูดถึงแบรนด์ตัวเองไว้ยังไงเนาะเขาบอกตัวเองเป็นแบรนด์ประเภทไหนเขามีแรงบันดาลใจมีแบรนด์ที่ชอบอะไรไหมเนาะซึ่งส่วนใหญ่ครับคนที่เขาได้อินสปายมาจริงเขาจะพูดออกมาเลยเนาะว่าเขาเนี่ยชอบแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ชอบสไตล์ประมาณนั้นประมาณนี้เนาะแล้วเขาก็เอามาทำให้เป็นของตัวเองก็เป็นข้อสังเกตแล้วกันเนาะไม่อยากไปตัดสินอะไรผมก็ไม่ใช่สารเตี้ยที่จะไปตัดสินอะไรใครได้แต่อันเนี้ยมันเป็นวิจารณญาณส่วนตัวแล้วกันของผมในการเลือกซื้อของว่าผมจะเลือกที่จะซื้อหรือไม่ซื้อเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อแบรนด์นั้นๆนะฮะหรือว่าทุกคนมีวิธีดูยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้เนาะมาแชร์กันมาช่วยกันแต่ของผมหลักๆเนี่ยผมก็จะดูเนี่ยแหละดูที่มาที่ไปเนาะแล้วก็เจตนาแล้วก็สุดท้ายครับของมันเป็นอินสปายหรือไม่อินสปายได้มาจริงผมว่ามันดูได้ไม่ยากยิ่งเรามีของทั้งแบรนด์ต้นฉบับแล้วก็แบรนด์ที่ดูคล้ายๆกันเนี่ยเอามาเทียบกันเลยถ้ามันแบบ1 ต่อ 1ทุกอย่างตั้งแต่กระดุมซิปกระเป๋าการเย็บเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันคงไม่ใช่อินสปายเรชั่นอันนี้ก็เรื่องกฎหมายไม่ผิดเช่นกันจรรยาบรรณต้องดูที่เจตนาแล้วก็ตัดสินยากนี่ต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็วิจารณญาณของแต่ละคนอีกทีนะฮะในการไปเลือกดูเลือกซื้อแล้วก็ตัดสินใจว่าเราจะซัพพอร์ตแบรนด์นั้นๆหรือไม่นะครับผมแล้วก็ต่อมาอีกประเภทหนึ่งที่ก็ตัดสินยากเช่นกันเพราะมันเป็นเรื่องของการคัสตอมเนาะการเอาแบรนด์เดิมแบรนด์ดังเนี่ยมาคัสตอมใหม่ซึ่งมันก็จะมีคำศัพท์ในวงการแฟชั่นที่เรียกกันว่าบูทเลกเอาแบรนด์เอาลิขสิทธิ์เอาโลโก้เครื่องหมายการค้าเนี่ยมาล้อเลียนเนาะดัดแปลงใหม่อาจจะเป็นการแบบว่าเสียดสีทริบิวหรืออะไรก็แล้วแต่มาในเรื่องของทางกฎหมายก็แล้วกันทางกฎหมายเนี่ยความผิดค่อนข้างชัดกว่า2ประเภทที่ผมพูดมาเมื่อกี้เพราะว่าหลักๆเนี่ยมันมีการเอาเครื่องหมายการค้าที่มันเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์นั้นแบรนด์นี้เนาะแต่ว่าสุดท้ายครับจะรอดไม่รอดผมว่ามันอยู่ที่เจ้าของแบรนด์เลยว่าเขาจะฟ้องหรือไม่ฟ้องถ้าเขาฟ้องยังไงก็ผิดแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ฟ้องครับก็คือการพาโรดี้นั้นเนี่ยมันไปทำให้แบรนด์เขาแบบเสื่อมเสียเนาะหรือว่าทำให้คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับแบรนด์อะไรมันก็จะมีคดีความฟ้องร้องขึ้นมาแต่ในอีกแง่นึงครับบูทเลกมันก็ได้สร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาให้กับวงการแฟชั่นเช่นกันจะมีเคสตัวอย่างอันนี้เป็นเรื่องตั้งแต่ยุค80นะฮะเป็นเรื่องของดับเบิลแดนเขาอยู่ในย่านฮิปฮอปเนาะแล้วก็สมัยนั้นครับยุค80น่ะพวกแบรนด์เนมอย่างแบบหรือวิกตองกุชชี่อะไรเงี้ยมันยังไม่มีทรงที่แบบเป็นโอเวอร์ไซส์สำหรับฮิปฮอปเท่าไหร่เนาะจะเป็นเสื้อผ้าแบบเรียบหรูเขาก็เลยเอาโลโก้ของแบรนด์พวกนี้เอามาดีไซน์ใหม่ให้มันเป็นทรงแบบโอเวอร์ไซส์ซึ่งทำให้เขาโดนฟ้องจนเกือบจะหมดตัวเลยในยุคนั้นแต่ว่าสุดท้ายครับมันก็ตลกร้ายนิดนึงแบรนด์อย่างกุชชี่เรากลับมาจ้างเดปเปอร์แดนครับในการมาทำคอลเลคชันด้วยกันจริงๆมันก็เป็นการสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้หรืออีกเคสนึงแล้วกันอันนี้ใหม่หน่อยนะเป็นเคสของแบรนด์รองเท้า Vans เนาะกับแบรนด์ที่ชอบพาโรดี้สุดๆเลยอย่าง Mischief นะฮะซึ่ง Mischief เนี่ยเขาออกตัวรองเท้า Wavy Baby เนาะซึ่งมันรูปทรงเหมือนแวนเลยแต่แค่มันมีความแบบบิดเบี้ยวซึ่งสุดท้ายครับแวนก็ชนะคดีนะฮะสิ่งที่ทำให้แวนชนะคดีเนี่ยเพราะว่าคนเนี่ยดูแล้วรู้ว่ารองเท้าเนี่ยคือแวนเรารู้เลยว่าเอาแวนเสียมาพาโรดี้แน่นอนนั่นแหละมันอาจจะทำให้แบรนด์เขาแบบสูญเสียรายได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะหรือว่าเสียภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายฟ้องจริงๆมันก็ชนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกเคสที่แบรนด์ดังฟ้องแล้วก็จะได้รับชัยชนะเสมอไปนะฮะอย่างคดีของ Adidas ที่เขาฟ้องทอมบราวน์เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ลักชัวรี่หน่อยเนาะเป็นเทเลอร์ลิงแล้วเขาก็มีการใส่แถบไอแถบเส้นๆลงไปเนาะ Adidas ก็มองว่านี่มันเหมือนแถบ3แถบของเราเลยนี่แน่ตอนที่ Adidas มันจะใส่ลงไปแบบบนเสื้อบนกางเกงอะไรเงี้ยก็เลยมีการฟ้องขึ้นมาแต่สุดท้ายครับศาลตัดสินให้ทางทอมบราวน์ชนะคดีเพราะว่าเข
เขามองว่าไอ้แถบเนี้ยแถบเส้นเนี่ยมันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งแล้วมันเป็นลายดีไซน์ที่แบบพื้นฐานมากๆแล้วก็กลุ่มตลาดนะครับของ2แบรนด์นี้มันค่อนข้างต่างกันชัดเจนเนาะทอมบาวเขาก็จะเน้นแบบนักธุรกิจเนาะแม่เรียบหรูมีความเป็นทางการเนาะอะไรประมาณนั้นแต่ว่า Adidas มันเป็นสปอร์ตแวร์สายเขาก็มองเหตุผลประกอบกันเนี่ยมันดูไม่น่าจะเป็นการก๊อปที่มันทำให้คนนะครับไปนึกถึง Adidas ทางทอมบาวก็เลยชนะคดีไปคอนเซปต์หลักๆแหละในเรื่องของกฎหมายนะการจะโดนฟ้องแล้วจะผิดเนี่ยก็คือการทำให้สินค้าชิ้นนั้นน่ะคนอื่นๆเนาะมองแล้วดูออกว่ามันเป็นของแบรนด์นั้นๆอย่างตั้งใจก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยเรื่องราวของคำว่าก๊อปของก๊อปปี้ของละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมันมีค่อนข้างหลากหลายเลเวลเช่นกันอันนี้ผมยกมาก็แค่ตัวอย่างที่มันชัดเจนแล้วก็การแบ่งที่มันเข้าใจง่ายๆจริงๆมันจะมีเลเยอร์ที่มันลึกแล้วก็ละเอียดกว่านั้นอีกเนาะโดยเฉพาะในทางกฎหมายเวลาที่เขาตัดสินคดีความอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของจรรยาบรรณจริยธรรมที่กฎหมายมันตัดสินไม่ได้ครับอย่างเช่นเสื้อผ้าฟาสต์แฟชั่นการได้รับอินสปายหรือแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยมันตัดสินยากมากๆเลยซึ่งมันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วก็ประสบการณ์ของแต่ละคนมากๆจริงๆนะแต่สิ่งที่ผมอยากจะคอนเซิร์นไว้แล้วกันเนาะหลังจากดูคลิปนี้เสร็จไม่อยากให้ทุกคนไปเป็นตำรวจแฟชั่นไปตัดสินว่าแบรนด์นั้นก๊อปแบรนด์นี้แบรนด์นี้ก๊อปแบรนด์นั้นโดยที่เราไม่ได้มีหลักฐานเนาะหรือว่าข้อมูลที่เพียงพอเพราะมันก็มีกรณีที่มันสามารถเหมือนกันได้โดยไม่ได้ตั้งใจมันเหมือนกับงานศิลปะอื่นเลยอย่างเช่นงานเพลงงานภาพวาดเนาะการดีไซน์มันก็มีจำกัดอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันมันไม่แปลกที่มันจะมีการไปละไม้คล้ายคลึงกันในบางช่วงเวลาเนาะบางช่วงบางตอนแต่ถ้าเกิดมันเบื่อกันมาโดยตลอดเนี่ยอันนี้มันก็ชัดเจนแหละว่าดูมีแววว่าน่าจะก๊อปนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันเหมือนแค่บางชิ้นบางอันเนาะผมว่ามันมีความเป็นไปได้เหมือนกันเราก็ไม่ควรไปแบบไปชี้ไปจัดเนาะว่าแบรนด์นู้นแบรนด์นี้อะไรเงี้ยก็คิดในใจได้เป็นวิจารณญาณของเราได้แต่การจะไปตัดสินใครไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะเราก็ควรเนาะจะต้องมีหลักฐานที่มันแน่ชัดเพราะว่าโดนฟ้องขึ้นมาเนี่ยก็ตัวใครตัวมันนะฮะ ประมาณนี้ครับเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ Copy หรือว่าแรงบันดาลใจใครมีข้อคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์กันได้เช่นเคยฮะเหมือนเดิมเนาะมาคุยแลกเปลี่ยนกันแบบมีเหตุและผลแล้วมันสามารถต่อยอดไปสู่ไอเดียหรือความรู้อะไรใหม่ๆได้อีกนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากไว้ด้วยครับคลิปปีนี้ออกช้านิดนึงติดภารกิจเยอะหน่อยฮะแล้วก็เรื่องที่มาพูดเนี่ยก็ใช้เวลาเตรียมค่อนข้างนานเหมือนกันมันเป็นเรื่องข้อมูลของทางกฎหมายเนาะที่ต้องพยายามเล่าให้มันเข้าใจง่ายๆเนาะก็ต้องระมัดระวังยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามชมยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ